สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับประโยชน์ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในด้านอุตสาหกรรมเช่นคลื่นโทรศัพท์ในการสื่อสารคลื่นโทรทัศน์เพื่อความบันเทิงในการพักผ่อนเครื่องเราเตอร์ที่ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ในบ้านด้านการแพทย์เราจะใช้รักษาอาการซึมเศร้าและป้องกันการกลับเป็นซ้ำสามารถใช้เป็นการรักษาหลักหรือรักษาร่วมกับการรักษาอื่นเช่นการใช้ยาทางจิตเวชหรือจิตบำบัดมีประสิทธิภาพในการรักษาโรคซึมเศร้าที่ดื้อต่อการรักษาครับคลื่นวิทยุ ข้อดีคลื่นวิทยุสามารถเดินทางได้ไกลโดยไม่สูญเสียความแรงหรือคุณภาพ ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถสื่อสารกับใครบางคนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของโลกได้โดยไม่มีปัญหาใดๆคลื่นวิทยุมีราคาค่อนข้างถูกและผลิตได้ง่ายคลื่นวิทยุต้องการอุปกรณ์และโครงสร้างพื้นฐานไม่เหมือนกับการสื่อสารรูปแบบอื่น เช่นโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมหรือเคเบิลทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลซึ่งอาจไม่สามารถเข้าถึงบริการเคเบิลหรืออินเทอร์เน็ตได้ข้อเสียผลกระทบต่อสุขภาพการได้รับรังสีคลื่นความถี่วิทยุในระดับสูงเชื่อมโยงกับมะเร็งความเสียหายทางพันธุกรรมและปัญหาสุขภาพอื่นๆแม้ว่าหลักฐานจะยังไม่ได้ข้อสรุปแต่สิ่งสำคัญคือต้องตระหนักว่าสิ่งนี้เป็นความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นข้อกังวลเกี่ยวกับการรบกวนคลื่นวิทยุสามารถรบกวนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆเช่นอุปกรณ์ทางการแพทย์หรือระบบสื่อสารบนเครื่องบินการรบกวนนี้อาจเป็นอันตรายได้ในบางสถานการณ์และต้องจัดการอย่างระมัดระวังคลื่นไมโครเวฟนะคะข้อดีของมันก็คือ 1. ใช้ในพื้นที่ซึ่งการเดินสายกระทำได้ไม่สะดวก 2. ราคาถูกกว่าสายใยแก้วนำแสงและดาวเทียม 3. ติดตั้งง่ายกว่าสายใยแก้วนำแสงและดาวเทียม 4. อัตราการส่งข้อมูลสูงข้อเสียนะคะก็คือสัญญาณจะถูกรบกวนได้ง่ายจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากธรรมชาติเช่นพายุหรือฟ้าผ่าค่ะรังสีอินฟราเรดข้อดีในด้านอุตสาหกรรมอาหารก็คือการอบแห้งรังสีอินฟราเรดไกลมีความสามารถให้ความร้อนและทะลุผ่านเข้าไปในอาหารได้มากด้านเกษตรกรนะคะก็คือความร้อนที่ได้จากรังสีอินฟราเรดที่มีความยาวคลื่น 3-6 ไมครอนสามารถกำจัดแมลงในเมล็ดข้าวได้ถึง 100%ส่วนข้อเสียของรังสีอินฟราเรดนะคะส่วนใหญ่จะมีผลต่อชั้นบรรยากาศทำให้ชั้นบรรยากาศมีความอบอุ่นหรือร้อนขึ้นส่วนในมนุษย์และสัตว์หากได้รับรังสีอินฟราเรดติดต่อกันเป็นเวลานานจะทำให้ผิวมีอาการแสบร้อนผิวหมองคล้ำดำกร้านเซลล์ผิวเสื่อมสภาพและร่างกายขาดน้ำหากได้รับติดต่อกันนานพร้อมกับมีความเข้มข้นสูงจะทำให้ผิวแสบร้อนรุนแรงและเกิดรอยไหม้ของผิวได้แสงที่ตามองไม่เห็นข้อดีแสงสีน้ำเงินทะลุผ่านผิวหนังได้เล็กน้อยและสะท้อนกลับมากกว่าแสงสีอื่นๆเมื่อแสงตกกระทบผิวหนังส่งผลให้ฮีโมโกลบินในเส้นเลือดดูดแสงสีน้ำเงินได้น้อยลงถูกนำมาใช้ประโยชน์ในการป้องกันการใช้สารเสพติดด้วยวิธีการฉีดเข้าเส้นเลือดด้วยการใช้แสงสีน้ำเงินในห้องน้ำเพื่อป้องกันการใช้สารเสพติดด้วยวิธีการฉีดเข้าเส้นเลือดเนื่องด้วยทำให้ผู้เสพมองเห็นเส้นเลือดได้ยากขึ้นข้อเสียโดยธรรมชาติแสงสีฟ้ามีผลต่อนาฬิกาชีวิตทำให้ร่างกายทำงานเป็นปกติช่วยให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนออกมาได้มากทำให้กระฉับกระเฉงรู้เวลานอนรู้เวลาตื่นแต่หากได้รับแสงสีฟ้าจากหน้าจอในเวลากลางคืนในช่วงเวลาระยะหนึ่งระบบนี้จะถูกรบกวนส่งผลให้มีอาการนอนไม่หลับตื่นลำบากจนรู้สึกว่าร่างกายนอนไม่เพียงพอและอาจส่งผลกระทบกับงานหรือชีวิตประจำวันได้รังสีอัลตราไวโอเลตข้อดีช่วยสังเคราะห์วิตามินดีที่ผิวหนังมนุษย์และสัตว์และมีส่วนสำคัญในการสร้างเสริมเนื้อเยื่อกระดูกและสามารถฆ่าเชื้อโรคบางชนิดได้ในวงการแพทย์จึงใช้รังสีอัลตราไวโอเลตในปริมาณพอเหมาะในการรักษาโรคผิวหนังบางชนิดข้อเสียถ้ารังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ส่งมายังพื้นโลกประเทศใดประเทศหนึ่งมากเกินไปประชากรจำนวนมากในประเทศนั้นอาจเกิดมะเร็งผิวหนังเพราะได้รับรังสีในปริมาณที่มากเกินไปทำให้เกิดผิวไม่เกรียมกระจกตาอักเสบต้อกระจกผิวหนังเหี่ยวย่นได้ข้อดีของรังสี X ก็คือ ใช้ประโยชน์ทางด้านการแพทย์ทางด้านการวินิจฉัยโรคและความผิดปกติของอวัยวะต่างๆรวมไปถึงใช้ประโยชน์ในด้านการรักษาเช่นการใช้รังสี X รักษาโรคมะเร็งส่วนข้อเสียก็คือสารทึบแสงและยาที่ใช้ในการเอ็กซเรย์อาจทำให้เกิดอาการข้างเคียงเช่นอุจจาระมีสีซีดรังสีแกมมาข้อดีคือใช้รักษาโรคมะเร็ง
การฆ่าเชื้อโรคในเวชภัณฑ์ การวินิจฉัยโรคและรักษาโรคต่อมไทรอยด์ตรวจสอบการทำงานของไต การตรวจสอบการทำงานของตับ ทางเดินน้ำดี กล้ามเนื้อหัวใจ ศึกษาการไหลเวียนของเลือดที่ปอดและสมอง ส่วนข้อเสียก็คือ สามารถทำลายเนื้อเยื่อภายในร่างกาย หรือสามารถทำลายกระดูกและผิวหนังได้ ถึงแม้ว่าสารกัมมันตรังสีจะมีความอันตรายมาก